สวัสดีครับเข้าสู่คลิปที่3นะครับผมกับหุ่น Style Freedom นะครับผมของมหาเทพคีระนั่นเองนะครับผมก็ Style Freedom เป็นหุ่น3,000ที่มีศักยภาพในด้านการยิงสูงมากนะครับผมทั้งกระสุนที่ดีจำนวนกระสุนที่สามารถโรเตทได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ความเร็วของหุ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมเรียกได้ว่าเร็วอันดับต้นๆของเกมเลยทีเดียวนะครับแลกมากับข้อเสียนะครับที่มีเลือดเพียงแค่600นะครับผมซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับหุ่น3,000นะครับผมโดย600เนี่ยถ้าใครเคยเล่นฟรีดอมตัว2,500ตัวฟรีดอมธรรมดาก็จะรู้ว่ามันเลือดเท่ากันเลยนะครับผมก็นั่นเป็นข้อเสียของไซฟรีดอมทำให้ถ้าเราโดนโจมตีสักชุด2ชุดนะครับก็แทบทำให้เกมพลิกได้เลยนะครับผมไซฟรีดอมสามารถเล่นได้ทั้งนำและซับนะครับผมการที่ผมกางดากูลรอบๆตัวเนี่ยคือเอาไว้ป้องกันตัวด้วยแหละเพราะว่ามันมีแท็กที่ดีนะครับแล้วก็จำนวนกระสุนที่เรียกได้ว่าเยอะนะครับผมกับการยิงป้องกันตัวแล้วก็ยิงให้ศัตรูล้มได้นะครับผมถ้าชาร์จยิงก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างแนะนำนะครับผมเพราะว่าถ้าชาร์จยิงของไซฟรีดอมเนี่ยกระสุนลูกใหญ่และพุ่งเร็วนะครับแล้วก็ใช้เวลาชาร์จไม่นานนะครับสำหรับเกมนี้ผมเล่นคู่กับน้องต้าที่เล่นเป็นรีบอนนะครับผมซึ่งอันนี้น้องต้าจะเล่นเป็นซับให้นะครับผมซึ่งผมก็จะเล่นนำโดยสังเกตได้ว่าจะไม่ค่อยฟันครับเป็นการนำที่ใช้การยิงเป็นหลักนะครับผมพอได้ช่องว่างก็อาจจะเข้าไปฟันบ้างนะครับผมแต่จะไม่ฟันคอมโบยาวนะครับผมอันนี้เสียหมดไลฟ์แรกไปนะครับผมโดนคุณลุงของโนเบลซึ่งแท็กดีมากครับอันนี้เห็นดากอนเข้ามานะครับก็เลยสเต็ปออกนะครับแล้วก็ยิง X ไปแต่ว่าติดนะครับผมทางเขาเด้งออกได้นะครับผมแต่ก็เสียเลือดไปพอสมควรสเต็ปหลบนะครับโดนธงของดากอนนะครับล้มกลับลงไปนะครับรีบอลตามมาช่วยนะครับตัดสินใจใช้ซีดทิ้งระยะออกมานะครับผมครับนี่อย่างที่ผมบอกฟันเนลใช้ดากูลรอบตัวครับเป็นอะไรที่ดีมากอันนี้ยิงฟูลเบิร์ดไปนะครับผมติดโดนรีบอลนะครับแต่ได้ดาเมจไปนะครับผมเก็บดากอนครับผมอย่างที่บอกอันนี้คือวิธีการใช้ดากูลครับซึ่งดากูลปล่อยได้ทั้ง2แบบทั้งปล่อยออกไปยิงเป็นแบบฟันเนลรอบตัวนะครับแล้วก็ตั้งไว้รอบตัวซึ่งตั้งไว้รอบตัวเนี่ยถ้าสังเกตก็จะเห็นผมยิงจังหวะที่ศัตรูเข้ามาฟันอันนี้ประสิทธิภาพโดนสูงมากเพราะว่ามันยิงทั้งหมด8นัดถือว่าเยอะน่าจะมากที่สุดในเกมด้วยมั้งสำหรับแบบนี้นะครับผมแล้วก็สามารถใช้บุกได้ด้วยนะครับผมรอบที่2นะครับเล่นกับน้องพงษ์นะครับผมเป็นสายหนัวนะครับผมซึ่งสายหนัวเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่าเล่นหลังนะครับเริ่มเกมมาปล่อยเกโรบินะครับผมขู่ไปก่อนเผื่อๆนะครับเสียจังหวะนะครับผมโดนยิงตกลงมานะครับผมโดนไป150นะครับใช้ชาร์จช็อตนะครับผมยิงสปิเกลล้มลงไปนะครับมาไล่ด้วยดากูลนะครับผมแล้วก็ทิ้งระยะกลับออกมานะครับผมการเล่นไซฟรีดอมนะครับผมจริงๆแนะนำให้ฝึกเล่นในช่วงเกมคืออย่าเข้าดุเกินไปครับพยายามหาระยะปลอดภัยของเราด้วยนะครับผมอันนี้เข้ามุมนะครับต้องพยายามออกนะครับยิงแล้วก็ตีลังกาหมุนกลับนะครับผมถ้าตีลังกาเนี่ยมีสามารถใส่คอมมานด์ทิศทางซ้ายขวาหรือดันลงล่างนะถ้าดันลงล่างมันจะตีลังกาหมุนกลับลงมาด้านล่างเลยเอาไว้ใกล้ดรอปไกลๆได้เหมือนกันนะครับผมช่วยให้เราลงพื้นได้ไวขึ้นสปิเกลเบิร์ดมานะครับผมโดนปาแล้วระเบิดนะครับผมล้มไปตัดสินใจซีดหนีนะครับเขาไล่มากลางดากูลยิงนะครับผมเก็บได้แต่ว่าโดนไป98นะครับผมจาก2ฮิตแรกนะครับเนื่องจากว่าโหมดซีดเนี่ยเป็นโหมดที่เพิ่มสปีดความเร็วให้แล้วก็เติมบูทให้เราด้วยแต่ว่าดาเมจชุดแรกที่โดนเข้ามาครับจะเป็นดาเมจที่คูณ2จะแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะครับใช้ดากูลยิงทิ้งระยะหนีออกมาครับชูปิเกลเข้ามาแล้วตีลังกาลบใช้ชูตติ้งหนีนะครับผมเพราะว่าผมพยายามดึงเกมไม่ให้เราเสียเปรียบนะครับให้รูปเกมได้ดีอย่างนี้ต่อไปเพราะว่าหุ่นทั้ง2ตัวที่ฝั่งนู้นเล่นนะครับเล่นนูโชได้ไม่ดีเท่าเรานะครับเราสามารถเล่นบินยิงไปเรื่อยๆได้เพราะว่าทีมเราแข็งกว่าทั้งนั้นด้วยเรื่องของตัวหุ่นนะครับผมก็จะเห็นว่าค่อยๆล้อมตีกรอบไปเรื่อยๆนะครับผมไม่เข้าหนักนะครับผมรักษารูปเกมไปเรื่อยๆนะครับโอเคตอนนี้ได้เปรียบแบบเห็นได้ชัดนะครับผมเพราะว่าเขาไล่สุดท้ายกันทั้งคู่เลยกะเลงบูเดสตินีครับผมยิงไปแต่ว่าชูปิเกลหมุนกลับมาโดนนะครับผมก็เก็บชูปิเกลไปได้นะครับอันนี้อาจจะให้หลายๆคนดูว่าการเล่นนำครับไม่จำเป็นต้องเข้าไปพุ่งฟันอย่างเดียวแต่ว่าเราสามารถใช้
ตัวหุ่นนะครับตัวเพรสเซนต์ของหุ่นตัวตนของหุ่นในสนามเนี่ยทำให้คนคอยระวังเราคอยมองเราตลอดทำให้ตัวซับเนี่ยหลุดจากการโจมตีหรือหลุดจากการเป็นเป้าของหลายๆคนได้นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องฟันด้วยซ้ำนะครับเกมที่3นะครับผมน้องพงไปเป็นเซด้านะครับผมซึ่งผมก็จะเล่นนำเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ทุกท่าของไซฟรีดอมครับถ้าเรามีบูทเหลือเราสามารถต่อท่าตีลังกาได้หมดนะครับก็อย่างที่ผมบอกด้านหลังตีลังกาจะช่วยให้เราลงพื้นได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้โดนเซนอนตีกรอบเข้ามานะครับผมเลยโดนเซด้ายิงล้มนะครับแล้วก็หนีออกมาครับผมแลนดิ้งลงมาเจอกันพอดีนะครับโดนล้อมนะฮะใช้ชาร์จช็อตยิงให้ล้มนะครับผมแล้วก็กลางดากูลบินหนีนะครับจังหวะนี้โดนฟันเลือดเหลือน้อยแล้วครับตัดสินใจใช้ซีดนะครับ1ชีวิตมี1ครั้งใช้ให้คุ้มครับผมเซนอนไล่มานะครับผมยิงล้มนะครับด้วยดากูลบินทิ้งระยะออกมานะครับเข้าหาบูเดซินีแทนแต่ว่าพลาดนะครับผมบูทหมดบูเดซินีสับปืนคนล้มตายไปนะครับยิงเผื่อไปนะครับแต่ว่าโดนเซนอนตายพอดีนะครับผมถือว่าแจ็คพอตนะครับเกลูบิของฟรีดอมเนี่ยยิงได้2แบบจะยิงธรรมดาก็ได้หรือกลางดากูลก่อนแล้วยิงก็ได้แต่การกลางดากูลก่อนเนี่ยจะทำให้บีมเส้นเยอะกว่าเขาเบิร์ดเข้ามาครับผมฟันสวนข้างฟันของไซฟรีดอมก็เร็วมากนะครับผมแต่ว่าถ้าฟันสวนแล้วฟันวืดเนี่ยคือเราโดนเต็ม1ชุดเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายนะครับผมในการใช้ท่าฟันของไซฟรีดอมนะครับถ้าไม่ชัวร์ว่าได้แน่ๆก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะดาเมจไม่แรงด้วยนะครับอันนี้พยายามเบิร์ดทำเกมไล่บูเดซินีนะครับผมแต่บูเดซินีหนีรอดได้นะครับผมเซนอนตามหลังมานะครับผมหันกลับไปยิงเซนอนแทนแล้วบินไล่บูเดซินีต่อนะครับผมยิงเซนอนล้มนะครับพลิกตัวลงพื้นกลับไปไล่ต่อนะครับผมใช้ท่าฟันพิเศษนะครับผมตามเพื่อปรับมุมและยิงปล่อยฉากยิงนะครับผมพยายามตะล่อมกันไปเรื่อยๆนะครับผมใช้ฟูลเบิร์ดไม่โดนนะครับรีบตีลังกาหลบออกนะครับผมอย่าแช่ไว้นานนะครับผมถ้าแช่นานเป็นเป้านิ่งนะครับปล่อยฟันเนลล้อมกันตัวเองนะครับยิงล้มกลับได้นะครับผมทั้งหมด8นัดล้มแน่นอนนะแล้วก็ใช้ชาร์จช็อตพยายามเก็บนะครับผมแต่ทางนู้นไล่มาและก็โดนดากูลยิงดักนะครับแล้วจบด้วยเมนซ้ำดาเมจเข้าไปจนหมดนะครับผมก็จะสังเกตว่าไซฟรีดอมจะเล่นนำอยู่ในระยะที่ตัวเองสามารถลงพื้นได้นะครับโดยที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับผมจะไม่เล่นไกลเกินหรือว่าใกล้เกินไปนะครับอันนี้จะเป็นสไตล์การเล่นที่ผมใช้ประจำนะครับผมซึ่งลักษณะนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งนำเล่นนำด้วยเล่นซับด้วยนะครับพลิกแพงได้ตามสถานการณ์รอบสุดท้ายเป็นคู่กับ Perfect Strike นะครับผมเปิดมาก็ขู่ด้วยเกลูบิก่อนนะครับผมยิงออกไปบูเดซินีตะล่อมเข้ามานะครับผมก็ยิงเซนอนล้มนะครับผมพยายามค้ำให้ Perfect Strike นะครับผมให้ทั้ง2ตัวหันมาสนใจเรานะครับผมอันนี้ Perfect Strike โดนไล่แล้วตีกลับไปยิงเกลูบิแต่ว่าแลนดิ้งลงมาเจอ Extreme นะครับผมเขาทำดาเมจได้จนเขาแปลงร่างพอดีนะครับโดนไล่ตามมานะครับผมเหมือนเดิมครับใช้เกลูบิใช้ดากูลกันตัวนะครับผมกางรอบตัวไปโดนดาบซับรีบถอยออกนะครับผมเลือดเหลือน้อยแล้วตัดสินใจใช้ซีดหนีครับผมเพิ่มสปีดหุ่นเพิ่มบูสต์นะฮะแล้วเขาไล่ตามมาละไล่ตามมาทำยังไงยิงหนีไปเรื่อยๆนะฮะระหว่างนี้Perfect Strike เราเลือดยังเหลือเยอะนะครับผมยังพอช่วยเราได้ปล่อยดากูลออกไปนะครับผมแล้วก็ตีลังกายิงนะครับผมกลับลงมาอันนี้จะเป็นลักษณะของการเล่นนูชัวแบบพยายามตะล่อมยิงไปเรื่อยๆนะครับในจุดที่สุดขอบเป้าแดงของเรานะฮะอันนี้โดนเซนอนใช้ท่าชาร์จยิงตบกลับลงมาครับผมดาบเขายาวมากอันนี้ผมไม่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เห็นชัดนะพยายามยิงเกลูบิไปนะครับยิงเผื่อโดนนะครับผมแต่ไม่มีใครเข้ามานะฮะ
เอาเบิร์ดเข้ามาบินเข้าไปไล่นะครับผมใช้ดากูลไล่แล้วบินหนีกลับออกมาเพื่อไปช่วย Perfect Strike นะครับยังโดนตามติดอยู่ต้องหันกลับมายิงต่อนะครับตัดสินใจเด้งนะฮะไม่ให้เขาต่อคอมโบได้ยิงเซนอนตายไปได้นะครับผมบูเดซินี่ล้มนะครับหันกลับมายิงเซนอนนะครับผมเบิร์ดที่แนะนำก็ชูตติ้งเบิร์ดนะฮะจะเห็นอย่างที่เห็นว่ามันสามารถเชนท่ายิงของฟรีดอมได้เยอะมากกลางดากูลนะครับผมเพื่อเข้าระยะเอื้อมใช้ท่าฟันพิเศษสไลด์เข้าไปสเต็ปออกและยิงนะครับผมอันนี้ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันแต่ก็เป็นเทคนิคหลอกที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับทั้งไหลเข้าไปปล่อยชาร์จยิงและไหลเข้าไปสเต็ปออกยิงดากูลนะครับผมแต่ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะครับสามารถบอกได้ท้ายคอมเมนต์นะครับผมหรือว่าใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ